สำหรับบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์ต้องยกให้จริงๆกับความน่ารักอบอุ่นมักจะเห็นภาพพร้อมหน้ากันอยู่บ่อยๆทั้งชมพู่อารยากับลูกๆสายฟ้าพายุและลูกสาวคนเล็กน้องเกลส่วนพ่ออย่างน็อตวิสรุตนั้นนานๆมาทีแต่ว่าพ่อหล่อทุกครั้งจริงๆอย่างล่าสุดที่ทุกคนใส่เสื้อมาในทีมเดียวกันใส่สีแดงแรงฤทธิ์กันยกบ้านแม่ชมพ่อน็อตโดยเฉพาะพ่อน็อตนั้นหล่อเท่มากมีความนายแบบเบาๆโป๊ท่าไม่ธรรมดาสมกับเป็นแฟนแม่ชมจริงๆกับภาพกรุ๊ปช็อตแต่ละรูปไม่รู้จะโฟกัสใครก่อนดีเลยมีช็อตที่เตะบอลกันด้วยเอ็นดูความน้องเกลที่ดูกลมกลืนกับพี่ชายมากรวมๆกันแล้วน่ารักมากจริงๆ